รื่องราวของนายพรานคนหนึ่งที่ถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐวานให้นำทางพาพวกเขาเข้าไปในป่าลึกและการเข้าป่าครั้งนี้เองที่ทำให้นายพรานคนนี้ต้องเจอกับเรื่องราวที่ตัวเองก็ไม่เคยเจอมาก่อนตั้งแต่เข้าป่ามากับเรื่องที่มีชื่อว่ากลางดงดิบก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเบิร์ตซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลุงคนหนึ่งที่คุณอุ้มเพื่อนของคุณเบิร์ตได้เล่าให้ฟังอีกทีลุงคนนี้ชื่อว่าลุงแดงแกเคยเป็นพรานมาก่อนทำให้ทุกคนในหมู่บ้านมักจะเรียกแกติดปากว่าพรานแดงลุงแดงบอกว่าคนที่จะเป็นนายพรานได้จะต้องเป็นคนที่เก่งเชี่ยวชาญการเข้าป่าและเป็นที่พึ่งของคนในหมู่บ้านในการเข้าป่าเพื่อไปล่าสัตว์หรือหาของกินได้อย่างปลอดภัยซึ่งก่อนหน้านี้ลุงแดงก็เป็นแค่ชาวบ้านทั่วไปที่มักจะเข้าไปในป่าบ้างแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปลึกส่วนใหญ่แกจะเข้าไปหาปลาหรือยิงนกมาทำอาหารไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากนักจนมาเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ลุงแดงรู้สึกว่าเขาต้องเป็นพรานที่เก่งให้ได้ในช่วงนั้นหมู่บ้านของลุงแดงมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นจากที่คนในหมู่บ้านใช้ชีวิตกันตามปกติอยู่ๆคนในหมู่บ้านก็เริ่มทยอยล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งการตายครั้งนี้ไม่ใช่โรคระบาดแต่คนที่ตายมักจะมีอาการคล้ายกับคนที่ถูกผีเข้าตัวสั่นพูดจาแปลกๆก่อนที่จะล้มตายในที่สุดและหลังจากที่คนคนนั้นตายวันถัดไปก็จะเกิดเหตุการณ์เดิมอีกแต่จะเกิดกับคนในบ้านหลังอื่นแทนแล้วช่วงนั้นคนก็ตายติดต่อกันเยอะมากๆจนคนในหมู่บ้านเองก็เกิดอาการกลัวไม่รู้จะทำยังไงก่อนที่จะมีนายพรานคนหนึ่งเข้ามาที่หมู่บ้านของลุงแดงนายพรานคนนี้ชื่อว่าลุงหม่องแกบอกว่าได้เดินทางมาจากฝั่งพม่าได้ยินว่ามีผีป่าเข้ามาในหมู่บ้านนี้ก็เลยเดินทางเข้ามาเพื่อจะมาช่วยซึ่งตอนนั้นทุกคนในหมู่บ้านเองก็ไม่มีใครรู้จักว่าผีป่ามันคืออะไรเพราะพวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนแต่หลังจากที่ลุงหม่องเข้ามาคนในหมู่บ้านก็ต่างฝากความหวังเอาไว้ซึ่งพอลุงแดงได้ยินเรื่องผีป่าที่ลุงหม่องพูดก็เกิดอาการสนใจเพราะดูจากท่าทางลุงหม่องแล้วแกน่าจะเป็นนายพรานที่เก่งมากๆเลยขอติดตามลุงหม่องเพื่อจะไปดูวิธีการจัดการกับผีป่าตัวนี้แล้วในวันนั้นก็มีศพหนึ่งที่เพิ่งตายจากอาการเดียวกันคนในหมู่บ้านเลยรีบเรียกลุงหม่องให้เข้าไปดูซึ่งลุงแดงเองก็เดินตามมาด้วยพอลุงหม่องเห็นศพแกก็หันไปบอกลุงแดงว่ายกศพตามกูมาถ้าพวกมึงไม่เชื่อว่าผีป่ามีจริงเดี๋ยวกูจะทำอะไรให้ดูตอนนั้นลุงแดงกับลุงหม่องก็ยกศพนั้นเข้าไปในป่าแล้วลุงแดงก็เอาศพขึ้นไปแขวนบนต้นไม้ใหญ่แต่ลักษณะศพที่แขวนลุงหม่องได้เอาเชือกมัดขาเอาไว้เพื่อให้ศพห้อยหัวลงมาลักษณะเหมือนค้างคาวแล้วก็มัดติดกับตัวต้นไม้จากนั้นก็ปล่อยให้ศพห้อยอยู่อย่างนั้นลุงหม่องบอกลุงแดงว่ามึงเห็นศพที่ห้อยอยู่ตรงนั้นไหมมันยังไม่ตายนะผีป่ามันยังอยู่ในร่างลุงแดงก็พยายามจ้องมองไปที่ศพแต่ก็เห็นแค่ศพที่ไม่มีลมหายใจห้อยหัวอยู่แล้วในตอนนั้นเองลุงหม่องก็หยิบปืนลูกซองขึ้นมายิงไปที่ศพนั้นจนกระสุนทะลุเข้าไปในร่างทุกอย่างยังคงเงียบสงบลุงแดงเริ่มคิดในใจแล้วว่าลุงหม่องจะมั่วหรือเปล่าแต่แล้วจู่ๆศพที่ห้อยอยู่นิ่งๆก็เริ่มแกว่งไปมาซ้ายขวาช้าๆพร้อมกับมีเสียงหัวเราะดังออกมาจากศพเสียงดังลั่นป่าศพยังคงแกว่งไปด้วยหัวเราะไปด้วยระหว่างนั้นศพก็ได้ถุยกระสุนที่ลุงแดงยิงออกมาจากปากแล้วเสียงหัวเราะก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ศพก็ค่อยๆแกว่งขึ้นแรงอีกลุงแดงเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากเพราะแกยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนแกเลยหันไปถามลุงหม่องว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะเอายังไงกันดี
ลุงหม่องไม่พูดไม่จาแกปีนขึ้นไปบนห้างที่แกขัดเอาไว้ก่อนหน้านี้จากนั้นก็ท่องคาถาอะไรสักอย่างไปที่กระบอกปืนในมือของแกแล้วแกก็ค่อยๆเล็งไปที่หัวของศพนั้นก่อนที่จะยิงแสกกลางไปที่หน้าผากจากเสียงหัวเราะก็กลับกลายเป็นเสียงร้องโหยหวนดังลั่นศพจากที่ขยับอยู่ก็ค่อยๆหยุดนิ่งก่อนที่เสียงร้องของวิญญาณจะดังไกลออกไปแล้วก็หายเข้าไปในป่าตั้งแต่วันนั้นลุงแดงก็นับถือลุงหม่องมากๆเลยฝากตัวขอเป็นลูกศิษย์และคอยติดตามลุงหม่องเวลาแกเข้าป่าจนลุงแดงเองก็มีฝีมือในการเข้าป่ามีคาถาอาคมที่ได้เรียนรู้จากลุงหม่องมามากพอสมควรและก็ได้กลับมาเป็นพรานประจำหมู่บ้านของเขาเวลาผ่านไปหลายปีที่หมู่บ้านก็ไม่เคยมีเรื่องราวอะไรแปลกๆเกิดขึ้นจนมีอยู่วันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านได้เข้ามาหาลุงแดงแล้วก็บอกกับลุงแดงว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมด4 คนเข้ามาหาบอกว่าอยากให้ลุงแดงช่วยพาเขาเข้าไปในป่าหน่อยแล้วผู้ใหญ่บ้านก็พาลุงแดงไปเจอเจ้าหน้าที่รัฐทั้ง4 คนด้วยความที่เป็นคนบ้านนอกเวลาเจอเจ้าหน้าที่แกก็มักจะเรียกแทนพวกเขาว่าเจ้านายลุงแดงถามเจ้าหน้าที่ไปว่าเจ้านายทั้ง4 คนจะให้ผมพาไปที่ไหนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งหยิบแผนที่ขึ้นมาพร้อมกับจิ้มบอกในแผนที่ว่าพวกเขาอยากเข้าไปตรงจุดนี้ให้พาพวกเขาเข้าไปหน่อยพอลุงแดงเห็นจุดที่เขาชี้ลุงแดงเองก็ตกใจอยู่พอสมควรเพราะว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ต้องเข้าไปในป่าลึกมากๆซึ่งแกเองก็ยังไม่เคยเข้าไปตรงจุดนั้นเพราะมันลึกกว่าจุดที่แกเคยเข้าไปเกือบเท่าตัวตอนแรกลุงแดงก็ไม่อยากเข้าไปเพราะไม่คุ้นชินเส้นทางแต่ด้วยความที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องช่วยวันถัดไปทุกคนก็เตรียมตัวกันเพื่อที่จะเข้าป่าลุงแดงเริ่มทำพิธีเปิดป่าแล้วก็กำชับกับเจ้าหน้าที่ทุกคนว่าห้ามยิงสัตว์หรือห้ามลบหลู่อะไรก็ตามในป่าเด็ดขาดในการเข้าป่าครั้งนี้จะมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด4 คนคนแรกชื่อว่าเอกที่ดูแล้วน่าจะเป็นหัวหน้าของกลุ่มส่วนที่เหลืออีก3 คนชื่อว่าอาร์มต่อและโจรวมลุงแดงด้วยก็เป็น5 คนระหว่างทางที่เดินเข้าไปในป่าได้สักพักประมาณ2 ชั่วโมงก็เริ่มเข้าไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆโจกับต่อรู้สึกปวดฉี่เลยเดินเข้าไปในป่าอีกฝั่งส่วนลุงแดงและคนอื่นๆก็ยืนรออยู่ตรงจุดเดิมแต่พอ2 คนนั้นกลับมาในมือของโจกลับมีงูจงอางตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่ถูกตัดหัวมาแล้วติดมาด้วยลุงแดงเห็นแบบนั้นก็ถึงกับตกใจแล้วก็ตะคอกบอกพวกเขาไปว่าทำไมถึงทำแบบนี้นี่มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะในขณะที่คนอื่นๆก็ไม่สนใจได้แต่คุยกันว่าเย็นนี้เราได้อาหารมาทำกินกันแล้วแต่ลุงแดงเองก็รีบห้ามบอกว่าไม่ได้เด็ดขาดห้ามกินแล้วแกก็ทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาจากนั้นก็เดินทางกันต่อจนมาถึงช่วงเย็นระหว่างนั้นลุงแดงก็พูดกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆไปด้วยว่าถ้าฆ่าสัตว์อีกจะไม่พาไปต่อแล้วนะเพราะยิ่งเราเข้าไปลึกกว่านี้ก็จะยิ่งกลับออกมายากยังไม่ทันที่จะถึงจุดพักอยู่ๆโจก็ร้องตะโกนโวยวายดังลั่นทุกคนรีบหันไปมองปรากฏว่าเห็นเป็นงูจงอางตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลื้อยผ่านโจเข้าไปในป่าส่วนโจตอนนี้เขาโดนงูจงอางกัดและที่สำคัญศพของงูจงอางที่โจถือมาตอนนี้ได้หายไปแล้วทุกคนตกใจมากไม่รู้จะทำยังไงจะกลับไปก็ไม่ทันสภาพโจตอนนี้ก็เหมือนว่าพิษงูจะเข้าไปทั่วร่างกายแล้วโจได้แต่สลบไม่ได้สติระหว่างที่ทุกคนไม่รู้จะทำยังไงอยู่ๆเอกก็พูดขึ้นมาว่าทิ้งศพมันไว้ที่นี่แล้วไปกันต่อลุงแดงถึงกับหันไปมองหน้าเอกตอนนั้นแกเริ่มแปลกใจแล้วว่าเพื่อนตายไป1 คนทำไมถึงพูดออกมาแบบนั้นแล้วก็ยังบอกให้ทิ้งศพไว้แต่ลุงแดงก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าเอกบอกแบบนั้นพวกเขาก็ต้องเดินทางกันต่อหลังจากเดินไปได้สักพักลุงแดงก็หยุดสร้างห้างกันตรงนี้เพราะแสงเริ่มจะมืดแล้วตั้งใจจะพักผ่อนตรงนี้ไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกันต่อลุงแดงได้ทำการสร้างห้างไว้บนต้นไม้จากนั้นก็ขึ้นไปข้างบนนั้นเวลาผ่านไปจนเริ่มดึก
ลุงแดงก็ได้ยินเสียงจากห้างข้างๆที่อามกับต่อขึ้นไปอยู่เป็นเสียงของต่อที่กำลังคุยกับใครบางคนลุงแดงเลยตะโกนถามไปว่าเจ้านายคุยกับใครอยู่เหรอต่อได้ยินเสียงลุงแดงเลยตะโกนบอกลุงแดงว่าพรานแดงไอ้โจมันยังไม่ตายมันฟื้นแล้วมันบอกผมว่ามันแค่สลบตอนนี้มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมจะลงไปรับมันขึ้นมาพอลุงแดงได้ยินแบบนั้นก็รีบตะโกนบอกไปเลยว่าหยุดห้ามลงไปเด็ดขาดต่อก็ถามมาว่าทำไมผมถึงลงไปไม่ได้แต่ลุงแดงก็ไม่พูดอะไรได้แต่พูดเสียงแข็งกลับมาว่าบอกว่าไม่ให้ลงก็ไม่ต้องลงต่อเลยต้องทำตามที่ลุงแดงบอกในขณะที่ทุกคนก็เห็นว่าร่างโจได้แต่เดินวนอยู่รอบต้นไม้และทุกคนก็เผลอหลับไปพอตื่นมาอีกทีตอนเช้าต่อพยายามมองหาโจเพื่อนของเขาแต่กลับกลายเป็นว่าไม่เจอโจอยู่ใต้ต้นไม้แล้วซึ่งทุกคนก็งงว่าโจหายไปไหนต่างจากลุงแดงที่รู้ดีว่าร่างนั้นไม่ใช่ร่างของโจจริงๆแล้วเอกก็บอกให้ทุกคนรีบเดินทางกันต่อทุกคนเดินทางกันมาทั้งวันจนบรรยากาศเริ่มตกเย็นอยู่ๆพวกเขาก็ไปเจอกับหมู่บ้านหนึ่งกลางป่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีเจดีย์โบราณใหญ่ๆตั้งอยู่ตรงกลางซึ่งลุงแดงเองก็เพิ่งจะเคยเห็นแต่ลุงแดงก็บอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวคืนนี้เราจะพักกันตรงนี้ลุงแดงก็ทำการสร้างห้างอันใหม่ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็ได้หยิบอุปกรณ์ปืนในกระเป๋าขึ้นมาประกอบลุงแดงเห็นแบบนั้นก็ถึงกับตกใจเพราะที่ลุงแดงเห็นมันไม่ใช่แค่ปืนกระบอกเล็กๆแต่มันคืออาวุธสงครามเลยก็ว่าได้แล้วทุกคนที่หยิบปืนมาประกอบก็ดูเชี่ยวชาญมากๆลุงแดงไม่กล้าพูดอะไรพยายามรีบสร้างห้างให้เสร็จจนตกกลางคืนทุกคนเข้าไปอยู่บนห้างต่างคนต่างก็มองไปที่หมู่บ้านก็เห็นว่าบ้านทุกหลังเปิดไฟอยู่ลุงแดงสั่งทุกคนเลยว่าถ้าเจออะไรก็ห้ามทักเด็ดขาดแต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำในกลางดึกคืนนั้นก็มีร่างผู้หญิงคนหนึ่งเดินตรงออกมาจากหมู่บ้านมาอยู่ที่ใต้ห้างของต่อในความมืดนั้นลุงแดงบอกว่าผู้หญิงที่เดินมาน่าจะเป็นชาวพม่าเพราะที่หน้าของเธอมีคราบขาวๆคล้ายกับแป้งที่คนพม่าชอบทากันด้วยความที่ต่อเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นรูปร่างดีหน้าตาสวยผิวนวลเขาเลยตะโกนแซวไปว่าจะไปไหนน้องแล้วเธอก็พูดตอบกลับมาเป็นภาษาพม่าพอลุงแดงจ้องมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นชัดๆลุงแดงบอกว่าที่หน้าของเธอเริ่มเหมือนไม่ได้ทาแป้งแต่เป็นสีขาวๆของหน้ากากคล้ายกับนางรำหม่องสวยยีของทางพม่าที่เป็นนางรำท่าทางคล้ายหุ่นกระบอกและคนรำจะต้องใส่หน้ากากสีขาวและในตอนนั้นเองอยู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องเพลงเล็กๆแหลมๆจนทุกคนรู้สึกแสบแก้วหูมากดังมาจากทางหมู่บ้านพร้อมกับเสียงตะโพนคล้องวงลุงแดงคิดว่าที่หมู่บ้านน่าจะมีงานอะไรแล้วผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นนางรำลุงแดงพยายามไม่คิดอะไรแต่แล้วอยู่ๆต่อกับตะโกนทักเสียงที่ได้ยินขึ้นมาว่าเสียงอะไรวะแล้วในตอนนั้นเองเหมือนสติของต่อจะหลุดไปอยู่ๆเขาก็ลุกขึ้นยืนบนห้างแล้วก็รำทำท่าทางตามดนตรีที่ดังมาจากหมู่บ้านซึ่งเป็นการรำหม่องสวยยีในขณะที่รำไปด้วยก็ได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมๆออกมาจากปากของต่อทุกคนตกใจมากทำอะไรไม่ถูกแล้วอยู่ๆต่อก็เอาผ้าที่ติดตัวมาโพกไปที่หัวแล้วก็ค่อยๆถอดเสื้อออกพร้อมกับรำไปด้วยทั้งเอกและอามเองก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะเป็นไปไม่ได้แน่ๆที่ต่อจะมารำอะไรแบบนี้ได้ต่อยังคงรำต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงท่าหนึ่งลักษณะท่ารำของต่อจะค่อยๆเอียงคอลงมาจากห้างคล้ายท่าสะพานโค้งจากนั้นเขาก็ทิ้งตัวตกลงมาด้านล่างเลยทุกคนถึงกับร้องเสียงหลงด้วยความตกใจเอกและอามพยายามจะลงไปข้างล่างเพื่อไปช่วยเพื่อนแต่ลุงแดงก็รีบตะโกนห้ามไปว่าหยุดห้ามลงถ้าลงไปคืนนี้ไม่ได้มีแค่ศพเดียวแน่ๆท
ทำให้เอกและอามต้องหยุดอยู่บนห้างพยายามรอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ค่อยลงไปพอเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็รีบลงไปดูต่อลักษณะต่อตอนนี้คือคอหักไปด้านหลังเพราะตอนเขาลงมาได้ทิ้งหัวมาก่อนแล้วก็เหมือนเดิมเอกหันมาบอกลุงแดงว่าไปกันต่อทิ้งศพมันไว้ที่นี่ลุงแดงก็พาคนที่เหลือรอดเข้าไปในป่าต่ออีกจนเริ่มลึกมากๆแต่จากที่ลุงแดงดูก็น่าจะใกล้ถึงจุดที่เอกบอกไว้แล้วในตอนนั้นลุงแดงก็สังเกตว่าเอกกับอามกำลังมองหาอะไรบางอย่างกลางป่าก่อนที่เขาจะหันมาบอกกับลุงแดงว่าให้ช่วยมองหาพื้นที่โล่งๆให้หน่อยพอเดินไปได้สักพักก็เจอกับจุดโล่งๆจริงๆแต่ตรงนั้นกลับมีกองกำลังหนึ่งตั้งอยู่ลุงแดงเห็นแบบนั้นก็รีบบอกให้ทุกคนหยุดเดินลุงแดงพยายามซุ่มมองว่าพวกนั้นจะทำอะไรสิ่งที่เห็นคือกองกำลังนั้นเหมือนยืนรออะไรบางอย่างและทุกคนก็มีอาวุธเต็มมือถ้าเข้าไปตรงนั้นต้องเกิดอันตรายแน่ๆแล้วจู่ๆอามก็หยิบนกหวีดขึ้นมาแล้วก็เป่าเป็นระยะแต่เสียงนกหวีดก็ดังมากจนลุงแดงตกใจว่าไปทำเสียงให้พวกนั้นได้ยินทำไมแต่อามกลับหันมาพูดกับลุงแดงว่ามึงอยู่เงียบๆจากนั้นเอกกับอามก็เดินออกจากจุดที่ลุงแดงซุ่มอยู่แล้วตรงไปที่กองกำลังนั้นพร้อมกับเอาปืนที่พกติดตัวเอาไว้สะพายไปที่หลังซึ่งพอเดินไปถึงก็เห็นว่ากองกำลังนั้นได้ปลดอาวุธไปแล้วเหมือนกันเอกเหมือนจะเดินเข้าไปคุยกับหัวหน้ากองกำลังแล้วสักพักเขาก็หยิบกระเป๋าเป้ใบใหญ่ใบหนึ่งมาให้เอกแล้วเอกกับอามก็เดินกลับมาหาลุงแดงพร้อมกับเป้ใบนั้นลุงแดงรู้แล้วว่าคนที่เขาพามาไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วแน่ๆแล้วสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าใบนั้นก็ไม่น่าจะใช่ของที่ถูกกฎหมายสักพักกองกำลังที่อยู่ตรงนั้นก็สลายตัวออกไปลุงแดงเริ่มกลัวกับสิ่งที่ตัวเองเจอแล้วเอกก็พูดกับลุงแดงว่ามึงเก่งนักมึงคงไม่มีคาถากันกระสุนสินะลุงแดงพูดอะไรไม่ออกได้แต่เงียบแล้วเอกก็พูดต่ออีกว่าหรือถ้ามึงมีคาถาลูกเมียมึงก็คงไม่มีสินะลุงแดงได้ยินคำขู่แบบนั้นแกก็ทำอะไรไม่ได้เอกบอกว่าพาพวกกูกลับไปแล้วมึงก็เงียบๆถ้ากลับไปได้มึงกับกูจะมีกินมีใช้ลุงแดงเลยต้องจำใจพาสองคนนี้เดินทางกลับเพราะมีแค่ลุงแดงคนเดียวที่จำทางได้และลุงแดงเองก็ได้ทำสัญลักษณ์ระหว่างทางไว้แล้วในระหว่างที่เดินทางกลับมาถึงจุดที่เป็นหมู่บ้านหลังนั้นปรากฏว่าตอนนี้ไม่มีหมู่บ้านอยู่แล้วมีเพียงเจดีย์ใหญ่ๆเก่าๆตั้งอยู่ลุงแดงพยายามมองดูรอบๆก็ไม่เห็นแม้แต่รอยรื้อถอนและที่เจดีย์ก็มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมเต็มไปหมดด้วยความที่ตอนนั้นเริ่มเย็นมากแล้วทำให้ลุงแดงต้องพักอยู่ที่ห้างตรงจุดเดิมลุงแดงบอกกับทุกคนว่าพวกเราเหลือกันแค่นี้พูดอะไรก็ขอให้ฟังหน่อยแล้วกันจะได้กลับไปอย่างปลอดภัยทั้ง3คนเจออะไรก็ห้ามทักเด็ดขาดพอขึ้นไปอยู่บนห้างเวลาก็ผ่านไปจนตกกลางดึกแล้วอยู่ๆรอบๆเจดีย์กลับมีแสงไฟของหมู่บ้านสว่างขึ้นมาทั้ง3คนตกใจมากเพราะเขาเห็นว่าก่อนหน้านี้ไม่มีบ้านแล้วอยู่ๆจะมีไฟออกมาได้ยังไงแล้วไม่ทันใดก็มีเสียงกรีดร้องแหลมๆดังขึ้นมาพร้อมกับร่างผู้หญิงคนเดิมแต่รอบนี้มาอยู่ใกล้ห้างของลุงแดงเห็นใบหน้าเธอคนนั้นได้ชัดเธอใส่หน้ากากสีขาวแล้วตอนนั้นก็มีเสียงเพลงดังมาจากหมู่บ้านเหมือนเดิมผู้หญิงคนนั้นเริ่มรำท่าหม่องสวยยีตามเพลงแต่การรำของเธอดูน่ากลัวมากๆเพราะการรำหม่องสวยยีจะไม่ใช่การรำช้าๆเป็นการรำเร็วๆแล้วก็กระโดดโลดเต้นทำท่าทางคล้ายหุ่นกระบอกที่ขยับไปมาผู้หญิงคนนั้นรำอยู่รอบต้นไม้เอกและอามเริ่มจะสติแตกลุงแดงเลยท่องคาถาทั้งหมดที่เขาเรียนมาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ผู้หญิงคนนั้นยังคงรำอยู่แบบนั้นลุงแดงเลยหยิบเหรียญที่มีตราขุดขึ้นมาแล้วก็ท่องคาถาพร้อมกับภาวนาว่าขออย่างเดียวให้พ้นคืนนี้ไปก่อนจะได้ไปถึงอีกห้างหนึ่ง
เพราะห้างนั้นเป็นห้างที่ลุงหม่องอาจารย์ของแกได้สะกดคาถาไว้แต่แล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆอาร์มก็มีอาการชักเอกที่อยู่ข้างๆก็ตกใจมากเขาทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งมองร่างอาร์มชักแรงขึ้นจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นพร้อมกับรำหม่องสวยยีสลับกับมีอาการชักอยู่แบบนั้นเสียงร้องแหลมๆก็เริ่มดังขึ้นมาจากตัวของอาร์มเอกเห็นแบบนั้นก็ถึงกับรีบตะโกนบอกลุงแดงเลยว่าไอ้แดงมึงช่วยน้องกูด้วยไอ้นี่มันเป็นน้องแท้ๆกูมึงช่วยน้องกูด้วยมึงมีของดีอะไรเอามาให้กูเดี๋ยวนี้เหตุการณ์เริ่มชุลมุนไปหมดลุงแดงมองไปที่ผู้หญิงที่อยู่ข้างล่างก็เห็นเธอพูดขึ้นมาเป็นภาษาพม่าว่ามันเป็นของกูจะเอามันไปแล้วก็หัวเราะดังลั่นป่าก่อนที่ร่างของอาร์มจะล้มลงเอกพยายามเข้าไปประคองตัวน้องเห็นว่าอาร์มมีอาการตัวเหลืองมีไข้สูงลุงแดงได้แต่พยายามบอกว่ารอให้ถึงเช้าแล้วค่อยรีบเดินทางกันต่อจนคืนนั้นก็ผ่านไปพอเช้าเอกก็รีบแบกตัวของอาร์มลงมาแล้วก็พาไปที่ห้างตรงจุดถัดไปให้ได้แต่ด้วยความที่ตัวอาร์มก็ค่อนข้างหนักทำให้ทุกคนเดินทางได้ช้าจนไปไม่ถึงห้างนั้นลุงแดงเลยต้องสร้างห้างชั่วคราวเพื่อพักก่อนระหว่างที่นั่งพักลุงแดงก็หันไปถามเอกว่าเจ้านายในเป้นั้นมีอะไรเอกได้แต่มองลุงแดงตาแข็งพร้อมกับพูดว่ามึงอยากเป็นผีเฝ้าป่าเหรอแต่ลุงแดงเองก็บอกว่าแกต้องรู้ให้ได้เพราะถ้าออกไปแล้วสิ่งของในนั้นมันเป็นของไม่ดีลุงแดงเองก็จะเดือดร้อนเหมือนกันเอกเลยบอกลุงแดงไปว่าถ้ามึงรู้ว่าข้างในเป็นอะไรมึงต้องตายมึงอยากเป็นผีเฝ้าป่าหรือไงแล้วตอนนั้นเองอาร์มที่สลบอยู่จู่ๆก็กรีดร้องดังลั่นป่าแต่แทนที่เอกจะช่วยดึงสติน้องเอกกลับนิ่งเขาไม่พูดไม่จาได้แต่จ้องมองอาร์มตาขวางก่อนที่เอกจะคว้าเข็มขัดของตัวเองขึ้นมารัดคออาร์มลุงแดงเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากเพราะสิ่งที่เอกทำคือเขาตั้งใจจะฆ่าอาร์มลุงแดงรีบเข้าไปช่วยห้ามพยายามจะดึงเข็มขัดออกแล้วก็ตบหน้าเอกให้ได้สติลุงแดงมองหน้าเอกก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เขาแล้วแน่ๆเพราะก่อนหน้านี้ยังขอให้ช่วยน้องแต่ตอนนี้กลับรัดคอจะเอาเป็นเอาตายให้ได้ในระหว่างที่ลุงแดงพยายามช่วยอยู่นั้นเอกก็หันมาหาลุงแดงแล้วก็พูดเป็นภาษาพม่าว่ามึงอยากเป็นผีเฝ้าป่าเหรอลุงแดงเองก็ตกใจมากถึงกับรีบปล่อยมือออกตอนนั้นลุงแดงกลัวมากๆได้แต่ยกมือไหว้แล้วก็พูดว่าไม่เอากูไม่อยากเป็นพอไหว้เสร็จเหมือนว่าเอกจะได้สติกลับมาเอกรีบปล่อยมือที่ถือเข็มขัดออกแต่ก็ไม่ทันแล้วตอนนี้อาร์มลิ้นจุกปากแล้วก็ไม่หายใจไปแล้วเอกถึงกับสติแตกเขาร้องไห้กอดน้องชายตัวเองไปด้วยเหมือนว่าตอนนี้เขาสติหลุดไปแล้วเขาร้องไปด้วยกอดศพน้องไปด้วยเหมือนคนบ้าระหว่างนั้นลุงแดงก็ตัดสินใจไปหยิบกระเป๋าเป้มาเปิดดูของข้างในแล้วก็เป็นอย่างที่ลุงแดงคิดสิ่งที่อยู่ข้างในคือของผิดกฎหมายล็อตใหญ่มากๆลุงแดงตัดสินใจเอากระเป๋าใบนั้นไปฝังแล้วก็จำจุดเอาไว้จากนั้นก็ไปลากเอกออกมาพยายามจะพาเอกเดินทางกลับไปให้ถึงหมู่บ้านจนสุดท้ายก็ออกมาจากป่าได้ลุงแดงรีบเดินเข้าไปในบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บอกว่าไปหาอะไรมาให้แกก่อนที่แกจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังผู้ใหญ่บ้านรีบติดต่อทางการแล้วก็มอบตัวเอกให้จากนั้นลุงแดงก็พาเจ้าหน้าที่ไปหาศพคนอื่นๆแล้วก็ไปขุดกระเป๋าที่ฝังลงหลุมเอาไว้ตั้งแต่วันนั้นลุงแดงก็ไม่กล้ารับงานลักษณะแบบนี้อีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณเบิร์ดได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ